วัสดีค่ะวิดีโอสอนทำพวงมาลัยลูกปัดค่ะพวงมาลัยจิ๋วนะคะอันเล็กๆค่ะไม่ใหญ่มากค่ะดูจากฝ่ามือที่ถืออยู่อันเล็กประมาณเท่าฝ่ามือพอดีนะคะใช้ขนาด6มิลนะคะอันนี้เป็นคริสตัลจีนค่ะมีขายอยู่ใน Lazada Shopee นะคะเส้นละ20 บาทค่ะแล้วก็ใช้เอ็นเบอร์30นะคะเราจะมีการต่อเอ็นทีหลังนะเริ่มต้นค่ะใส่4เม็ดลงไปนะคะแล้วก็ส่วนเม็ดที่4ใส่สีให้ถูกตำแหน่งนะคะสีเข้มจะอยู่ด้านล่างนะคะจากนั้นเราใส่ด้านขวา1ซ้าย2แล้วก็สวนฝั่งซ้ายลงมาค่ะคือเราจะทำแถวที่1ค่ะหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะแถวที่1แถวที่2ก็จะเป็นแบบนี้นะคะเราจะทำทั้งหมด4แถวค่ะอันนี้คือแถวที่3นะคะพอขึ้นแถวที่4เราก็จะทำเป็นวงกลมแบบนี้ค่ะก็คือทั้งหมด4แถวนะคะจากนั้นเราก็ทำอุบะแล้วก็มาร้อยเชื่อมต่อให้เป็นพวงมาลัยนะคะเรามาเริ่มทำต่อแถวที่1นะคะทำเหมือนเดิมค่ะขวา1เม็ดซ้าย2เม็ดแล้วก็ส่วนเม็ดที่2ลงมาจะเห็นว่าวิธีทำเหมือนกันนะคะขวาเราใส่1ซ้ายเราใส่2แล้วเราก็ส่วนเม็ดที่2ลงมาค่ะเพียงแต่ว่าเวลาใส่เม็ดเราแค่ดูว่าวิดีโอใส่สีอะไรนะคะเพราะการใส่สีเม็ดให้ถูกตำแหน่งมันจึงเกิดเป็นลายขึ้นมาค่ะถ้าเราใส่สีเม็ดผิดตำแหน่งลายก็จะเพี้ยนนะคะเพราะฉะนั้นข้อสังเกตก็คือแค่ใส่ตำแหน่งของสีเม็ดให้ตรงค่ะเนี่ยค่ะแถวที่1เป็นแบบนี้นะคะต่อไปเราทำแถว2การย้ายแถวลงมาคือให้ใส่ฝั่งซ้าย3เม็ดส่วนเม็ดที่3ลงมาเอ็นก็จะมาอยู่ด้านข้างค่ะเนี่ยค่ะเอ็นมันจะอยู่เม็ดข้างแบบนี้นะแล้วก็ใส่เส้นฝั่งซ้าย3เม็ดส่วนเม็ดที่3ลงมาค่ะเนี่ยค่ะมันก็จะเลี้ยวหัวลงมาแถวที่2นะคะทีนี้เส้นทางขวาให้เราร้อยสอดเอ็นข้ามไป1ค่ะแล้วก็ใส่ทางซ้ายแค่2เม็ดนะส่วนเม็ดที่2ลงมาค่ะจากนั้นก็ทำเหมือนเดิมเส้นทางขวาก็ร้อยสอดเอ็นไปเม็ดที่ด้านข้างนะคะมันจะอยู่ติดกันเลยนะคะแล้วก็ใส่2เม็ดเหมือนเดิมค่ะส่วนเม็ดที่2ลงมาทีนี้ใส่ฝั่งซ้าย2เม็ดเนี่ยใส่สีอะไรเราต้องใส่ให้ตรงตามวิดีโอนะซ้ายใส่2เม็ดส่วนเม็ดที่2ลงมาขวาสอดเอ็น1วิธีทำมีแค่นี้นะคะทำเหมือนกันเลยค่ะจนสุดแถวเลยนะคะสำคัญคือใส่ตำแหน่งสีเม็ดให้ตรงแค่นั้นค่ะแต่ถ้าเอ็นเราหมดใช่ไหมคะให้เรามัดก่อนนะอันนี้จะสอนวิธีต่อเอ็นนะคะพอเรามัดเสร็จแล้วเราก็ร้อยเก็บเอ็นค่ะร้อยซิกแซกไปมาทางไหนก็ได้นะคะวิธีต่อเอ็นมีสอนอยู่ในช่องแล้วนะคะจากนั้นเราก็ดึงเส้นใหม่มาแล้วก็ร้อยไปที่เม็ดเดิมที่เมื่อกี้เราร้อยค้างเอาไว้ค่ะก็คือ2เม็ดตรงนี้ใช่ไหมคะแล้วเราก็ทำเหมือนเดิมซ้าย2ส่วนลงมาเส้นทางขวาอย่าลืมสอดเอ็น1ทุกครั้งนะคะพอสุดแถวตรงนี้ให้ใส่ขวา1ซ้าย1ค่ะแล้วก็ส่วนเม็ดทางซ้ายลงมานะคะหน้าตาแถวที่2จะเป็นแบบนี้นะต่อไปเราใส่3เม็ดส่วนลงมานะคะใส่3เม็ดส่วนเพราะว่าเราจะทำแถวที่3ค่ะก็คือเลี้ยวแถวลงมาค่ะตอนนี้เราเริ่มแถวที่3ขึ้นมาแล้วนะคะทำเหมือนกันเลยค่ะซ้ายใส่2เม็ดส่วนลงมาขวาสอดเอ็น1
ขวาสอดเอ็นทุกครั้งนะคะแต่ในวิดีโอไม่ได้ทำให้ดูต้องขออภัยด้วยค่ะพอเราร้อยเหมือนเดิมเรื่อยๆขึ้นมาจนสุดแถวนะคะถึงตรงนี้เราก็จับมัดแน่นๆค่ะตอนนี้เราทำมาทั้งหมด3แถวแล้วนะต่อไปเราจะขึ้นแถว4ค่ะแถวที่4ก็คือทำให้มันเป็นวงกลมนะคะให้เราร้อยย้ายเอ็นมาที่เม็ดสีขาวตรงกระพริบค่ะย้ายเอ็นให้มาอยู่ฝั่งข้างๆนะให้เอ็นมาอยู่ด้านข้างเม็ดสีขาวตรงนี้แล้วใช้เส้นที่อยู่ด้านล่างค่ะใส่1เม็ดสีขาวนะคะร้อยไปที่จุดสีแดงตรงกระพริบสีแดงเม็ดนี้นะคะร้อยให้ถูกเม็ดนะฐานด้านล่างจะเป็นสีนะคะจากนั้นใส่ทางซ้าย1เม็ดสวนลงมาค่ะแล้วเส้นทางขวาเราก็ร้อยสอดเอ็นไปด้านข้าง1นะคะเม็ดที่กระพริบสีแดงเลยค่ะและเส้นทางซ้ายก็ร้อยสอดเอ็นไป1ค่ะแล้วก็เหมือนเดิมค่ะใส่1เม็ดสวนลงมาค่ะพอสวนลงมาขวาร้อยสอดเอ็น1ซ้ายร้อยสอดเอ็น1นะคะแล้วก็ใส่1เม็ดสวนลงมาแล้วขวาก็สอดเอ็น1ซ้ายก็สอดเอ็น1วิธีทำเหมือนกันเลยค่ะเราจะทำแบบนี้ไปจนสุดแถวนะคะก็คือใส่1เม็ดเพื่อให้มันร้อยเชื่อมติดกันเป็นวงกลมทั้งแท่งนะคะอย่าลืมขวาร้อยสอดเอ็น1ซ้ายร้อยสอดเอ็น1ทุกครั้งที่สวนนะคะพอสุดแถวตรงนี้แล้วให้เราร้อยวนมาทั้ง4เม็ดเพื่อให้เอ็นมาเจอกันแล้วก็จับมัดแน่นๆค่ะแล้วร้อยกลับไปที่เม็ดเดิมค่ะก็จะออกมาเป็นแท่งแบบนี้นะคะ3ดอกค่ะเราจะมาร้อยเชื่อมให้เป็นวงกลมค่ะวิธีร้อยเชื่อมก็ใส่ข้างละ1เม็ดส้มกับขาวแล้วก็ใช้อีกเส้นหนึ่งค่ะสอดเอ็นไปด้านข้างนะคะฝั่งซ้ายก็สอดเอ็นสีขาวขึ้นไปมันก็จะอยู่ในเอ็น3เม็ดค่ะตรงนี้ให้เราใส่1เม็ดลงมานะคะแล้วก็จับมัดให้แน่นๆค่ะตรงนี้เราต้องมัดแน่นหน่อยนะมันจะได้เป็นวงกลมนะคะพอมัดเสร็จหยิบมา1เส้นร้อยสอดเอ็นไปด้านซ้าย2เม็ดค่ะและอีก1เส้นร้อยสอดเอ็นไปด้านขวา1มันจะอยู่ในเอ็น3นะให้เราใส่1เม็ดแล้วก็มัดอีกทีค่ะมัดแน่นๆเลยมันก็จะเป็นวงกลมแล้วนะคะตอนนี้เนี่ยค่ะแบบนี้นะเราดึงเอ็นมา1เส้นร้อยวนไป3เม็ดตรงนี้นะคะเราจะร้อยเชื่อมให้มันติดกันสวยๆนะคะ3เม็ดตรงนี้แล้วอีกเส้นหนึ่งร้อยเม็ดสีเหลืองไปค่ะเอ็นก็จะมาเจอกันเราจับมัดให้แน่นๆค่ะตอนนี้คือเสร็จแล้วนะคะก็จะออกมาเป็นวงกลมแบบนี้ค่ะต่อไปเราจะทำสายอุบะค่ะเราเริ่มจากดอกเล่มด้านล่างนะคะที่เป็นเหมือนคล้ายลูกเต๋าค่ะเราตัดเอ็นมา1เส้นนะไม่ต้องยาวนะคะเอาแค่30เซนนะคะเริ่มต้นเราใส่4เม็ดสวนลงไปค่ะแล้วก็ใส่ขวา1ซ้าย2ส่วนเม็ดที่2ลงมานะคะนี่ค่ะแบบนี้นะคะแล้วก็ขวา1ซ้าย1ค่ะเส้นทางขวาร้อยสอดเอ็นไปที่เม็ดที่กระพริบค่ะอยู่ปลายสุดนะคะแล้วก็สวนเม็ดฝั่งซ้ายลงมานะคะจับเอ็นร้อยวนมาให้เอ็นมาเจอกันค่ะแล้วก็จับมัดแน่นๆและก็ร้อยเก็บเอ็นเลยนะคะ
เนี่ยค่ะเราจะทำแบบนี้ทั้งหมด5อันนะเราจะเอา5อันนี้ไปร้อยต่อเป็นเส้นขึ้นมาอีกทีค่ะดึงเอ็นเส้นใหม่มาค่ะให้ยาวกว่าเมื่อกี้หน่อยนะคะ100 เม็ด2 มิลไป1 เม็ดนะคะร้อยลงไปแบบนี้แล้วก็จับอีก1 เม็ดมาร้อยไปกับเอ็นทั้ง2เส้นนะเนี่ยค่ะมันจะเหมือนเม็ดเล็กล็อกเอาไว้ไม่ให้หลุดนะคะแล้วก็หยิบลูกเต๋าที่เราร้อยเมื่อกี้ค่ะร้อยไปตรงที่เป็นมุม3 เม็ดค่ะเป็น3 เหลี่ยม3 เม็ดตรงนี้นะคะแล้วมันก็จะไปโผล่3 เม็ดด้านบนค่ะก็จะออกมาแหลมๆหน่อยแบบนี้นะให้เอ็นอยู่ใน3 เม็ดตรงกลางตรงนี้ค่ะแล้วก็ร้อยลงไป9 เม็ดจะใส่สีสลับยังไงก็ได้แล้วแต่เราชอบนะคะเราจะทำแบบนี้ทั้งหมด5 เส้นนะคะต่อไปเราจะมาร้อยประกอบกับพวงมาลัยนะคะทีนี้มันจะเหลือลูกเต๋าเล็กๆอันนี้ค่ะเดี๋ยวเรามาทำตัวนี้ก่อนนะตัดเอ็นมา1 เส้นใส่ไป4 เม็ดสวนลงมานะคะทำง่ายๆเลยค่ะแล้วก็ขวา1ซ้าย2สวนลงมาทำ3 ครั้งพอครั้งที่4ให้ใส่ข้างละเม็ดนะคะร้อยเชื่อมกับเม็ดที่อยู่ฝั่งตรงข้ามค่ะแล้วก็สวนเม็ดทางซ้ายลงมาค่ะเส้นทางขวาร้อยวนมาหาเอ็นเส้นทางซ้ายพอเอ็นมาเจอกันเราจับมัดแน่นๆค่ะจากนั้นก็ร้อยเก็บเอ็นทั้ง2 เส้นนะคะเราจะเอาอุบะ5 เส้นนี้มาร้อยเข้าไปกับลูกเต๋าที่เราร้อยเมื่อกี้ค่ะเราจะใช้เอ็นเส้นหนึ่งช่วยนะคะช่วยดึงขึ้นไปนะคะจะได้ง่ายๆหน่อยเนาะเนี่ยค่ะร้อยขึ้นมาแล้วนะคะแล้วเราก็เอาอุบะมาร้อยเชื่อมต่อกับพวงมาลัยค่ะร้อยเข้าไปตำแหน่งตรงกลางนะคะตรงกลางที่กระพริบสีเขียวมันจะอยู่ในว่างเม็ดสีเหลือง4 เม็ดค่ะดึงทั้งหมดขึ้นไปแล้วเราก็แยกออกมาเป็น2 ฝั่งแยกเอ็นมา2 ฝั่งแบบนี้แล้วฝั่งหนึ่งร้อยไปฝั่งตรงข้ามคือเราจะจับมัดค่ะมัดให้แน่นๆนะคะมันก็จะเป็นแบบนี้นะแล้วเราก็ร้อยลงมาเพื่อจะดึงเอ็นให้แอบเข้าไปข้างในนะคะเราดึงลงมาแบบนี้ให้ปมที่เรามัดแอบเข้าไปนะคะอย่าเพิ่งตัดทิ้งนะเอ็นทั้งหมดที่เราดึงลงมาให้เราร้อยเก็บเอ็นค่ะร้อยซิกแซกไปมาทางไหนก็ได้นะคะกันให้มันหลุดเราจะต้องร้อยเก็บเอ็นซะหน่อยเนาะเสร็จแล้วค่ะจะออกมาแบบนี้นะคะพวงมาลัยลูกปัดค่ะเป็นพวงที่ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะคะพวงมาลัยจิ๋วประมาณนี้ค่ะจะเท่าฝ่ามือพอดีนะคะคลิปนี้ก็จบแล้วค่ะขอบคุณที่สนใจและติดตามค่ะสวัสดีค่ะ